เลยไปไหนคาวินอ่ะดีป่ะเอ๊ะอะไรวะเจ้านายเชฟอะเป็นจาโคโบต้องเรียนภาษาสเปนเรียนสลัมหยองเป็นตาเป็นบอสก็เป็นฝรั่งเศสก็ต้องพูดภาษาฝรั่งเศสส่วนลืมหมดแล้วตอนอยู่บาซิลิโกเชฟเป็นออสเตรียโอ้โหเขาพูดจ้อย yes โอ้ยพูดอย่างนี้คุณหนึ่ง ตอนนี้ไม่ได้พูดก็ลืมแม่หมดแล้วลูกค้าอยากไปกินกุ้งโอ้โหเราไม่อยากเนี่ยไม่ได้พิมพ์ก็ปุ๊บอยากใส่อยากเชอรี่อะไรอย่างเงี้ยย่าใส่แล้วพอเราไม่ได้พูดหลายๆที่เป็นเกินแดง เอ๊ะไหนเขาจะไปสอนเขาอย่างนี้นะ แล้วดูเพื่อนเด็กส่งมาให้อันเนี้ยความที่หนาวมากนะมาครอบครัวเขารักกันนะทำให้เราทุกปีเนี่ยตั้งแต่ปีเขาบอกเขาอยากจะมาในสาขาแล้วเนี่ยเขาส่งมาให้ไหมเอ๊ะดูไหมเนี่ย โอ้โหลูกชายหล่อเดียว ชายหล่อมากเลยเมลหล่อสาวเขาเป็นนี่นะอ่อนเสียอ่อนเสียเลยก็ถึงมาได้เลยไม่ได้จับใครเบ้ใครถึงนี่เปล่าเนี่ย โอ้ยดูเนาะ เนี่ยเดี๋ยวดูเขาบอกนะใครเบ้ใครถึงน่ารักอ่ะเอ๊ะซุปตาเนอะเอ๊ะบอกคุณได้หมายไหม มันจะได้ไปอยู่บนค่ะป้าเติร์ด ทำไมตูดไก่เหรอ มาอกไก่สิแม่เราทำไม่เป็นเหรอ จาโคโบชอบท ถ้าทำมั้ง ำป้าเป็นคนซื้ออุปกรณ์ให้มันรู้ว่าใช้อะไรบ้าง โอ้โหหลังให้ป้าทำให้กิน เดี๋ยวลองดูเห็นจะอร่อยตรงไหนเลย ก็ไม่มันสู้ผัดไทยนะโอ้ยตื่นมาทำอะไรกินมันก็ตัดออกเลยนะ โอ้ยน่ากิน